สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีสมัคร Wave Wallet นะครับก่อนอื่นนะฮะไปที่ App Store ก่อนนะครับแล้วก็เซิร์ชคำว่า Wave Wallet นะฮะก็จะเป็นแอปสีฟ้าๆเนี่ยนะครับผมก็ถ้าท่านโหลดแล้วก็โอเพ่นมาเลยนะครับก็ถ้าท่านมีถ้าท่านสมัครเว็บ wallet ในคอมแล้วนะครับผมท่านสามารถ import wallet เข้ามาได้เลยนะครับโดยระบบจะถามหาซีดทั้ง15คำนะครับให้ใส่เข้าไปนะครับผมใส่คำหนึ่งแล้วก็เว้นวรรคคำหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ชื่อครับผมใส่ชื่อ wallet เข้าไปนะครับส่วนวิธีการสมัครผ่าน iPhone นะครับผมก็ไปที่ create new wallet นะครับแล้วก็กดให้ understand นะฮะแล้วก็อันนี้คือ seed ของท่านนะครับทั้ง15คำนะครับเก็บไว้ดีๆนะครับผมแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับครับแล้วก็แคปหน้าจอแล้วผมแนะนำให้จดออกมาข้างนอกด้วยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อ wallet นะครับก็ตั้งรหัสที่จำได้นะครับ6ตัวครับผมโอเคครับเสร็จแล้วนะครับให้ท่านมาที่มอนะฮะแล้วก็กด Backup Wallet ด้วยนะครับแล้วก็ท่านต้องเปิดคำให้หมดทั้ง15คำนะครับผมมันถึงจะขึ้นปุ่มเช็คให้ครับกดเช็คเลยครับระบบจะถามหาคำที่1คำที่2คำที่3นะครับหรือว่ามันแล้วแต่นะครับว่ามันจะสุ่มให้ตอบคำไหนครับผมแล้วก็ไปดูนะครับคำที่1ของผมคือ indoor นะครับคำที่2คือ moon คำที่3ซีรีส์นะก็กด verify เลยครับท่านนี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมท่านก็ได้ wallet ของท่านแล้วนะครับผม